มีใครเคยกินหมากพม่าไหมคะน่ะไปตลาดพม่าที่บางบอนมาก็คือแม่บ้านเขาอยากไปซื้อของกินเราก็เลยขับรถพาไปพอเดินเข้าตลาดของขายเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยทุกคนแต่ถ้าคนพม่าไปก็คงจะชอบและอมก็เหลือบไปเห็นตัวนี้ก็คือเคยเห็นคนรีวิวใน YouTube เยอะมากว่าไปประเทศพม่าจะต้องกินหมากตอนนี้ไม่ได้ไปประเทศพม่านะไปตลาดพม่าก็กินหมากได้อยากลองชิมทุกคนมันถูกมากก็คือเนี่ย3 ชิ้น 4 ชิ้น 10 บาทเท่านั้นเอาจริงขอตั้งตัวก่อนละกันให้แม่บ้านกินก่อนนางก็กินเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วแต่พอมาถึงตาดิฉันคำแรกก็คืออย่างที่เห็นเลยแต่อาหารเขาอร่อยนะอันนี้ขนมจีน